พี่น้องมานั่งกินข้าวอยู่ริมทะเลแต่ว่ามื้อนี้ลมแห้งยังคักเลยค่ะออกจากรถบ่ได้พี่น้องแดดจ้าเลยพี่น้องมึงแดดย่างคักเลยแต่ว่าโอ้โหพี่น้องค่ะมึงแดดโอ้ยระยิบระยับพี่น้องค่ะออกไปนั่งมองหันว่าได้พี่น้องป้าสิออกมากินข้าวป้าออกมากินข้าวแต่ออกไปนั่งบ่ได้ปะเมื่อคืนน้ำเลยพี่น้องลมแห้งนางหลีอยู่ในรถอะจ้ะกินข้าวคนเดียวข้าวเหนียวกับป่นปลากับผักต้มต่างๆที่คนผักมาโอ้ยจะเป็นอากาศจังสี่เนาะโอ้ยอากาศจ้าลมจ้าแต่มาลมได้ลมดีแท้เนาะจากสิบาจังแดดเปิดคำสีวาวกับเสียงลมง่ายเลยเป็นข้าวเหนียวก็จำประเดกกับไข่ต้มมาเนี่ยจะแบบพริกหวานเนี่ยโถเต็มกวานี่จ้ะเจมินดาเสียงเคาะไข่ได้พี่น้องตอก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 เคาะไข่ปอกไข่ประเดกออกมาจำป้นจำแก้วอยู่ผู้เดียวพี่น้องจ้ะสุดใจจะเท่าเนาะบ่มีมือใดสิบ่มีล้มสายล้มหลายล้มแห้งอะมันเด่นว่าเนี่ยจ้ะประเทศอื่นสิคักปานนี้ปุ๊บเป็นทนายพี่น้องค่ะเป็นทนายเบิ่งคืนน้ำมึงดอกอยากเห็นน้ำนิ่งๆเบิ่งหายากแท้เมืองไทยว่าฮ้อนอยากแบ่งปันไปให้เด้เอาน้ำเย็นๆอากาศเย็นๆไปให้เด้ใช่ไหมแบ่งกันบ่ได้เนาะของฟรีแท้ๆกับแบ่งกันบ่ได้เนาะอากาศเย็นๆทะเลเย็นๆสบายๆอากาศสดชื่นบ่มีมลพิษอหย่างเลยพี่น้องบอดโป่งโล่งแจ้งอีหลีเด้ขนาดเมื่อวานนี่ป้าปวดหัวหลายป้ามะยางครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนี่แหละกลับบ้านมันก็โล่งนะพี่น้องประเทศเดนมาร์กเพิ่นบอกว่าเวลาเขาบ่สบายนะเพิ่นซึมแล้วยังมาให้ออกมายางสูดอากาศบริสุทธิ์เพิ่นว่าอากาศเย็นหรือต้นไม้นี่สิดูดพิษออกจากร่างกายเฮามันป้าว่ามันน่าสิแมนอีหลีแล้วมั้งนี่เบิ่งความงามพี่น้องน้ำระยิบระยับเนี่ยคลื่นเนี่ยจ้านั่นน่ะคลื่นกระทบแสงแดดออกไปนั่งกินยุกเก้าอี้ว่าได้มันล้มแห้งคักหลายต้องกินเขาในรถสุดยอดดีเมืองไทยเขาก็แห้งแรงเนาะอยู่นี่กับฝนว่าตกเป็นหลายมืออะไรเนื้อเราได้พี่น้องเขาป้าก็เฮ็ดก็แห้งเฮ็ดหูหนูก็หลายแต่ว่ามันแห้งเฮ็ดนางล้มก็แห้งหมดแล้วเทากับเทาแห้งกับแห้งกับโอ้เนาะต้องขออีกอย่างน้อยค่ะจังสิได้เก็บเฮ็ดพุ่นละเดือนนี้อย่างนั้นเดือนใน7 เดือน 8ไปพุ่นละค่ะฝนลงมาก็จะได้เก็บเห็ดเพิงหวานนะเนาะเห็ดเพิงหวานเต็มป่าเห็ดอันต่างๆก็ติดตามมาช่วงนี้สีดอกไม้หลายเป็นดอกไม้ใบไม้ผลิกำลังมาค่ะผักกำลังขึ้นผักป่าต่างๆกินบ่ทันเลยค่ะตอนนี้
เก็บได้เก็บไปผู้ใดขยันกินผู้ใดกินผักเก่งก็กินเก็บผักมากินกับป่นกับแก้วกินกับลาบกับก้อยโอ้ยแซ่บหลายมีความสุขของฟรีๆแถมยังปลอดสารพิษอีกขี่หมาก็บ่มีดอกพี่น้องเพราะว่าหมาเขาก็มีที่ให้ยางเขาบ่ให้ยางทั่วไปเขาบ่ให้ยางทั่วไปเขาบ่ให้นั่นตอนน้ำหม่องยางเนี่ยเขาก็สิล้อมอาณาจักรบริเวณของหมาบ่ให้ออกมาจากรั้วจากบริเวณของหมาเขามีนั่นผู้ใดเลี้ยงหมาสิรู้จักดีผู้ใดอยู่แถบยุโรปก็สิรู้จักดีว่าหมาเพิ่นสิอยู่จังใดอะค่ะเพิ่นบ่ให้แล่นน้ำข้างถนนหนทางเพิ่นบ่ให้ไปทั่วเขาหักหมามากที่สุดเลยค่ะประเทศนี่หมาแมวสัตว์เลี้ยงของเขานี่มีหอดประกันชีวิตอะค่ะค่าหมอฟันหมอหูหมอหมานี่ยาหมานี่แพงกว่าของคนเขาเลยด้วยค่ะป้าเคยเลี้ยงแมวหรอวะป้าเคยไปเลี้ยงแมวโอ้ยไปหาหมอตะละเทียหลายพันคนอ่ะพี่น้องแต่เลยรู้ว่าหมอสัตว์ที่แพงกว่าหมอคนอีกหมอคนฟรีค่ะหมอคนฟรีก็ฟรีแต่หมอฟันนะคะหมอแขวนี่แพงเลยประเทศนี่แพงหลายแต่หมออุ๊บพ่อแม่หมอคนนี่แพงบ่แพงหมอคนฟรีเขาได้ซื้อแค่ยาจ้ะนี่คือสวัสดิการของคนแต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเขานี่แพงแฮงค่ะแพงหลายนั่งกินเข่าสุดยาวมาสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อนนะว่าล่ะโอ้ยลมพี่น้องคือสัตว์น้ำเป็นคลื่นนะว่ามันธรรมดาได้นี่คลื่นแห้งเลยจ้ะโอ้ย7 นาทีแล้วพอกินข้าวกันเด้อ